สวัสดีค่ะนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่12แล้วนะคะที่เราเรียนรู้อยู่ที่บ้านกันค่ะและสัปดาห์นี้นะคะเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ตัวชี้วัดส4.1 ม 1/3 นำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ความหมายและความสำคัญของประวัติศาสตร์ความหมายของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวหรือประสบการณ์ของมนุษย์ในอดีตจากหลักฐานที่มีการจดบันทึกไว้หรือจากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานประเภทคำบอกเล่าเช่นตำนานนิทานพื้นบ้านเดี๋ยวมิจะให้นักเรียนได้ดูนะคะคำ2คำนี้นะคะประวัติศาสตร์ศึกษาเรื่องราวของมนุษย์จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานประเภทอื่นๆรวมทั้งคำบอกเล่าแล้วนำมาศึกษาและคำว่าโบราณคดีศึกษาเรื่องราวและพฤติกรรมของมนุษย์ในอดีตจากโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุที่มนุษย์ได้สร้างไว้และยังคงเหลือซากหรือล่องรอยมาจนถึงปัจจุบันค่ะความสำคัญของประวัติศาสตร์ค่ะ 1. ทำให้รู้ความเป็นมาของมนุษย์ในอดีต 2. ทำให้รู้รากเหง้าความเป็นไทย 3. ทำให้มนุษย์มีความละเอียดรอบคอบมีเหตุผลมีความคิดที่ดี 4. ให้บทเรียนทางจริยธรรม และ 5. ทำให้เข้าใจความแตกต่างของอารยธรรมชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียนจะได้เรียนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ